จะกี่ภพกี่ชาติหรือกี่อสงไขยพ่อก็ยังอยู่ในหัวใจของลูกไทยหลานไทยไม่มีพ่อไม่มีประเทศไทยไม่มีวันนี้พ่อข้าคือตากสินมหาราชรายการชัยานุภาพขอเทิดไว้ด้วยเกล้าด้วยจิตวิญญาณด้วยความสำนึกและความภักดีต่อองค์ราชันมหาบุรุษผู้กู้แผ่นดินมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ผู้พิชิตผู้ปกป้องผู้ให้ผู้เสียสละตากสินมหาราชข้าผู้มีศรัทธาต่อองค์ดำสวัสดีครับ ผมอาจารย์เลิศบุรพาในรายการชัยานุภาพกับจิตวิญญาณที่เหลืออยู่ทางช่องพีทีวีทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา7 โมงเช้าเป็นต้นไปแล้วก็จะมารีรันในช่วงจันทร์อังคารก็แต่ประมาณเวลาบ่าย2 โมงครึ่งเป็นต้นไปทั้งจันทร์อังคารแล้วก็ทั้งเสาร์อาทิตย์ในช่วงเวลาที่ผมได้แจ้งไปแล้วก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมาท่านคงได้เห็น VTR สปอร์ตของทางสถานีพีทีวีในการร่วมด้วยช่วยกันที่เราจะมีบ้านของเราเองเป็นสถานีทีวีในแนวทางเพื่อคุณธรรมเพื่อประชาธิปไตยที่ถูกต้องและชอบธรรมอยู่ในหลักการและอุดมการณ์แนวทางที่ได้มีเอาไว้ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ร่วมสู้กันมาขับเคลื่อนกันมาจนมาเป็นถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมรายการถ้ามีความพร้อมเพราะบ้านหลังนี้ที่เราจะต้องย้ายไปนั้นมันก็ถึงเวลาทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ไม่มีอะไรแน่นอนเป็นไปตามหลักสัจธรรมของโลกทั้งสิ้นเพราะนั้นเส้นทางที่เราเดินอยู่นั้นยังคงมั่นคงตามอุดมการณ์ตามแนวทางสถานีพีทีวีเราก็จะต้องย้ายไปอยู่ในที่แห่งใหม่ตามที่ท่านได้เห็นคนละไม้คนละมือช่วยกันเอาบาทเฟืองสลึงตามความเหมาะสมตามความพร้อมอย่าให้เดือดร้อนใดๆทั้งสิ้นอย่าให้เดือดร้อนครับก็ฝากเอาไว้ด้วยในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นเทปนั้นอยู่ในช่วงเข้าพรรษาผมก็ได้ทำภารกิจที่สำนักปฏิบัติธรรมอยู่แล้วก็มีภารกิจหลายๆอย่างทั้งเรื่องปืนใหญ่ต้องวิ่งไปดูในบริเวณพื้นที่ที่เขาได้กำลังพัฒนาพื้นที่ปรับสภาพภูมิทัศน์และจะลงมือปูหินแกรนิตส่วนการประดิษฐ์ประดอยและการจัดทำปืนใหญ่ของเรานั้นก็คืบหน้าไปได้เรื่อยๆเดี๋ยวความคืบหน้าทั้ง2 สถานที่ทั้ง3 สถานที่ที่1ก็คือสำนักกันหาโคธรรมะคือถ้ำพระไสงามที่บ้านดงงูอำเภอเนินนปางจังหวัดพิษณุโลกซึ่งในโครงการของเราที่ผมได้แจ้งไปยังท่านผู้ชมรายการนั้นก็คือเราอยากจะได้พื้นที่เพื่อที่จะให้เหมาะต่อการที่จะจดเป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างในพื้นที่นั้นไม่มีปัญหาที่จะได้โดนถูกไล่หรือทีหลังก็จะอยู่ในกรอบของสำนักพุทธทั้งสิ้นก็ยังขาดแคลนปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องซื้อที่จะให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมเป็นที่พักสงฆ์ในอนาคตก็จะเป็นวัดเป็นวาตามสถานการณ์แล้วก็อยู่ตรงปากถ้ำสำคัญและถ้ำแห่งนี้ก็เป็นถ้ำที่ผมได้เข้าไปทำรายการทีวีได้สัมผัสหลายๆอย่างด้วยตัวเองจึงได้ตัดสินใจว่าณบริเวณปากถ้ำนี้น่าจะมี
สถานที่ที่จะจัดสร้างขึ้นมาเพื่ออุทิศให้กับผู้มีศรัทธาผู้สืบทอดผู้ลงหลักปักเสาเข็มแรกนั่นคือธรรมะแห่งจักรวาลในแนวทางของพุทธศาสนาที่เรานับถือและบูชากันทั่วไปครับต้องขอขอบคุณนะคุณทวีลิ้วเหลืองที่ได้โอนมาช่วยในการขับเคลื่อนปืนใหญ่ 1,009 บาทก็เคยได้โอนมานามสกุลนี้จำได้นะฮะแล้วก็คุณสมคิดกาญจนกิจเกษมต้องแก้ไขชื่อที่คราวก่อนก็ได้ร่วมมากับปืนใหญ่ 3,000 บาทและคุณชลอแววผู้นะก็แก้ไขชื่อเราจะได้เอารายชื่อนามสกุลท่านนั้นลงเข้าไปในทำเนียบของผู้ที่จะสร้างปืนใหญ่ร่วมกันแล้วก็ต้องขอบคุณคุณสวัสดิ์ลูกประดูนี่สายเลือดและจิตวิญญาณเรื่องความรักชาติบ้านเมืองต้องหรือว่ามีน้อยคนแบบนี้นะฮะไม่ได้คาดหวังอะไรแต่มีศรัทธามีความเชื่อก็ทำในตามที่ศรัทธาและเชื่ออย่างที่ผมเคยพูดเสมอว่าจงเชื่อในสิ่งที่เห็นแล้วก็จงเห็นในสิ่งที่เชื่อครับขอบคุณนะที่ได้บริจาคมาทุกเดือนละ 1,300 บาทเอาละ เสาร์อาทิตย์นี้ต้องขอเช็ดแว่นหน่อยท่านผู้ชมอายุมากก็ธรรมดาก็ไม่ได้อะไรมากรายการของกับผมนั้นก็เป็นรายการที่มันเป็นจิตวิญญาณทุกอย่างนั้นก็ทำออกมาตามความรู้สึกที่แท้จริงไม่มีเสแสร้งไม่มีอะไรซื่อจริงใจครับจริงใจเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยท่านจำได้ไหมผมพูดล่วงหน้าก่อนที่จะมีการแถลงนโยบายของรัฐบาลผมพูดล่วงหน้าแล้วก็เมื่อเสาร์ที่ผ่านมาก็เป็นเทปแล้วท่านดูในเทปที่ผมพูดล่วงหน้านั้นเป็นยังไงบ้างล่ะเห็นไหมโลดแล่นออกมาอย่างชิ้นที่เรียกว่าไม่อายฟ้าไม่อายดินไอ้คนเลียรองเท้าทหารก็สำแดงเดชออกมาไอ้พวกประจบสพไอ้พวกกวนน้ำให้คุณไอ้พวกแสดงวิสัยทัศน์แบบเอาง่ายๆว่าเดี๋ยวท่านจะได้เห็นแล้วกันแต่ท่านเห็นไปแล้วแต่ผมจะขุดถลกหนังมาให้ท่านทราบว่าที่ท่านเห็นมาที่ผ่านมาเนี่ยจนมาถึงรายการผมวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยท่านได้อะไรเพิ่มเติมบ้างเนื้อหาสาระเสาร์อาทิตย์นี้ท่านจะได้อะไรเอาง่ายๆเวลาเกือบ2 ชั่วชีวิตชั่วเนี่ย2 ชั่วชีวิตคนหนึ่งตายคนหนึ่งมาแทนคนหนึ่งตาย2 ชั่วชีวิตชีวิตของคน2 คนหรือชั่ว2 ชีวิตในชีวิตหนึ่งทั้ง2เป็นเวลาที่ผ่านมาเกือบ100 ปีเกิดการสันดาปเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างบนสยามประเทศของเราในเสาร์อาทิตย์นี้ผมทำการบ้านมาพอสมควรในหัวข้อที่ผมจะพูดนั้นเนี่ยทั้งเสาร์นี้และอาทิตย์นี้2 วันมีอะไรบ้างก่อนแล้วท่านจะได้ตั้งหลักตั้งรับตั้งใจและคิดไปกับผมด้วยวิบากกรรม2 ชั่วอายุคนบนแผ่นดินสยามประเทศนี่หัวข้อที่ผมจะพูดเกมแห่งอำนาจทำให้แตกแยกแล้วปิดบ้านปล้นเมืองแล้วที่ผมพูดล่วงหน้ามา5 บรรทัดนั้นท่านได้เห็นภาพแล้วใช่ไหมฮะแล้วมันจะเป็นอย่างไรบ้างไปสอดคล้องกับ2 ชั่วอายุคนของกรรมของประเทศหรือเปล่าช้าๆนะท่านต้องจับดีๆจับได้ดีแล้วมันน่าสะพรึงกลัวมากหัวข้อที่3ศึกลานันทานในรูปแบบใหม่ท่านเริ่มได้เห็นแล้วใช่ไหมว่ากระบวนการที่จะสัพยุตกับวัดพระธรรมกายท่านเห็นใช่ไหมฮะกระบวนการนี้เกิดขึ้นมาแล้วพอประกาศแถลงนโยบายเสร็จปุ๊บก็จัดกระบวนการจัดรูปจัดร่างแล้วก็
ประกาศประกาศผมจึงใช้คำว่าศึกลานาธานในรูปแบบใหม่นั่นคือวัดจะล้างขุนนางจากพยองเป็นอย่างไรแล้วก็ท่าแท้ของผู้ประจบสพเป็นอย่างไรแล้วมันจะขับเคลื่อนเข้มข้นขึ้นไปขนาดไหนมันก็จะเข้าไปสู่ในวงจรอุบาทของกระบวนการที่ทำให้แตกแยกแล้วปิดบ้านปล้นเมืองนี่ไงแล้วสุดท้ายในช่วงวันหยุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์นี้ก็คือสัญญาณอันตรายผู้ทรยศต่อโลกเสียงเตือนจากธรรมชาติเกิดอะไรขึ้นที่แม่น้ำโขงพญานาคราชวิรูปักเขกันหาโคตมะทั้ง4ตระกูลใหญ่5ตระกูลใหญ่เขากำลังคิดอะไรกันอยู่อะไรเกิดขึ้นที่ลุ่มน้ำโขงและเกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์การกระทำของมนุษย์แล้วการสำแดงเดชที่น่าสะพรึงกลัวจะตามมา2 ฝากฝั่งทั้งลาวแล้วก็ไทยเอาละพี่น้องชาวลาวที่ดูรายการผมแฟนคลับชาวลาวผมก็เยอะชาวกัมพูชาก็มีเยอะที่ท่านสื่อสารมาทางผมตลอดเวลาท่านอยากจะรู้ใช่ไหมอดใจรอผมจะเปิดคัมภีร์ไปเรื่อยๆแต่ในหัวข้อเรื่องที่ผมจะเปิดนั้นวิบากกรรม2 ชั่วอายุคนบนแผ่นดินสยามประเทศเป็นอย่างไรผมต้องขอบคุณอดีตท่านผู้ว่าไตรสิทธิ์สินสมบูรณ์ทองทั้งชีวิตท่านได้พิมพ์หนังสือมา2 เล่มแรกก็คือประชาธิปไตยในประเทศไทยและเล่มที่2คือคัมภีร์สร้างสมรรถภาพผู้นำยุคโลกาภิวัตน์ IQ and EQ 4.0 แล้วผู้ว่าในช่วงนี้ท่านก็เข้าโรงพยาบาลเพื่อที่จะทำการผ่าตัดธรรมดาของโครงสร้างร่างกายของมนุษย์ที่ทำให้กับชาติบ้านเมืองมาครึ่งค่อนชีวิตทำไมผมจึงพูดถึงผู้ว่าชอลิวเฮียงของผมบางเวลาก็ทะเลาะกับผมบงเบงเถียงกันบางเวลาท่านก็เป็นห่วงผมบางเวลาท่านก็มีข้อมูลอะไรท่านก็จะอนุเคราะห์ซึ่งในแนวทางที่มองนั้นเป็นในแนวทางที่เรียกว่าอยู่บนเรือลำเดียวกันดังนั้นดังคำที่เขาพูดเสมอว่าพระมีหน้าที่เทศเปรตมีหน้าที่ขอคนสพมีหน้าที่เลียประเทศของเราเป็นอย่างนี้มาชั่ว2 อายุคนนั่นคือการสันดาปแห่งอำนาจที่มันทมิฬหินชาติหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆทำไมเพราะอะไร ท่านตั้งสติและให้นิ่งพอแล้วก็ให้คิดลำดับที่ผมจะพูดในหัวข้อเรื่องนี้มันไม่ใช่เพิ่งมาเกิดเอาตอนปลาย10 กว่าปีมันหมกมันฝังมันเพาะพันธุ์แพร่เชื้อขยายเชื้อซัมบี้ขยายไปเรื่อยๆแผ่นดินเราประเทศของเราและอนาคตลูกหลานของเราจะเป็นอย่างไรนี่แผ่นดินที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยรุ่นแล้วรุ่นเล่าปู่ย่าตายายแล้วรุ่นเราแล้วก็จะลูกหลานเราข้างหน้าจะเป็นอย่างไรกระบวนการตรงนี้ในหมู่ปราชญ์กสิณทั้งหลายเขาได้มองแผ่นดินของเรามาตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นนานาอารยประเทศการตกผลึกทางความคิดทั้งแผนภูมิศาสตร์ยุทธศาสตร์ชัยภูมิทำเลที่ตั้งแผ่นดินสยามประเทศของเราเขารวบรวมเก็บข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบนแผ่นดินเราเนี่ยลำดับเป็นฉากแล้วก็ลำดับประสิทธิภาพความอุดมสมบูรณ์ทรัพย์ในดินสินในน้ำและพลังงานใต้ท้องสมุทรใต้แผ่นดินท่านทราบไหมว่าประเทศของเราเนี่ย
ชัยภูมิเนี่ยดีกว่าหลายๆประเทศในยุโรปอีกบางประเทศที่อยู่ในแถบเมืองหนาวทำไมประชากรเขาต้องต่อสู้กับภูมิอากาศที่แตกต่างจากบ้านเมืองเราแต่ทำไมการเป็นอยู่ของเขาจึงแตกต่างจากเรามากมายมหาศาลที่คนไทยมักจะชอบไปเที่ยวยุโรปไปเรียนยุโรปแล้วก็อยากจะไปอยู่ยุโรปอยากไปอยู่อเมริกาซึ่งมันมีความพร้อมมีความเจริญเศรษฐกิจสังคมของเขามั่นคงและประเทศไทยของเราอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรนี่แหละที่ผมจะตั้งหัวข้อให้ท่านเดินไปกับผมต้องขอบคุณผู้ว่าชลิเพียงที่ได้ส่งข้อมูลตรงนี้มาให้ก่อนที่ท่านจะเข้าไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลก็ขอให้ท่านหายไวๆในบรรดาแถบสแกนดิเนเวียกลุ่มประเทศแถบสแกนดิเนเวียไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์สวิตเซอร์แลนด์ฟินแลนด์เดนมาร์กและอีกหลายๆประเทศแม้กระทั่งอเมริกาแม้กระทั่งจีนรัสเซียเอาอย่างนี้เลยเขามองประเทศของเราอย่างไรในภาพรวมที่เขาวิเคราะห์มาจุดแข็งจุดอ่อนของประเทศไทยและบทสรุปที่น่าคิดเดี๋ยวตอนจบท่านจะขนลุกตอนจบท่านจะถึงบางอ้อแล้วตอนจบท่านจะมองลูกกระตาลูกของท่านและหลานของท่านตอนจบท่านจะมองเด็กพวกนี้ที่จะโตไปข้างหน้าเนี่ยแล้วท่านจะเห็นภาพข้างหน้าว่ามันจะจบอย่างไรอนาคตประเทศเราเขาว่าไว้ดังนี้จุดแข็งของประเทศไทยจุดแข็งก่อนเอาจุดแข็งก่อนจุดแข็งของประเทศไทยประเทศไทยตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ดีที่สุดในทุกด้านที่เราเรียกว่าสุวรรณภูมิแผ่นดินแห่งทองคำอุดมสมบูรณ์ทรัพย์ในดินสินในน้ำพังพร้อมไปทุกอย่างหมดทรัพยากรธรรมชาติหนึ่งที่ตั้งจะว่าอยู่ใจกลางโลกก็ว่าได้นั่นคือเกือบไปจดที่เส้นศูนย์สูตรที่38นั่นคือจุดใจกลางโลกสภาพภูมิอากาศ3ฤดูกาลฝนหนาวร้อนเพราะรอบข้างมีแต่ประเทศที่มีประชากรมากเช่นอินเดีย 1,200 ล้านคนจีน 1,400 ล้านคนญี่ปุ่น100ล้านคนอินโดนีเซีย400ล้านคนฟิลิปปินส์เวียดนามเกาหลีล้วนแต่100ล้านคนซึ่งหมายถึงตลาดการค้าตลาดอาหารและยาสมุนไพรที่ใหญ่ยิ่งมหาศาลนี่คือข้อที่1จุดแข็งนะข้อที่2มีสภาพพื้นที่ที่เป็นแหลมยื่นลงไปในทะเลระหว่าง2มหาสมุทรก็คือมหาสมุทรอินเดียอยู่ฝั่งทิศประจิมอยู่ฝั่งทิศประจิมมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นคืออยู่ทางฝั่งทิศบูรพาทั้งแหล่งอาหารออกหาเรือหาปลาได้ถึง2มหาสมุทรทั้งจะติดต่อค้าขายกับทุกประเทศก็สะดวกยิ่งขึ้นนั่นคือแหลมของเราที่ยืดออกไปด้ามขวานทองติดทั้ง2มหาสมุทรทั้งมหาสมุทรอินเดียแล้วก็มหาสมุทรแปซิฟิกนี่ยังไงตามมาข้อที่3บนผืนแผ่นดินก็อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารมีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายมีป่าไม้มีแหล่งน้ำกุ้งหอยปูปลาทั้งในน้ำจืดและในน้ำทะเลทุกพื้นที่ในป่าในบ้านในสวนเต็มไปด้วยพืชอาหารและพืชสมุนไพรมากมายเหลือเกินเป็นทั้งครัวและคลังยาสมุนไพรของโลกไปพร้อมกันเลยทีเดียวนี่จุดแข็งของแผ่นดินเราข้อที่4ใต้ผืนดินก็มีแร่ธาตุนานาชนิดมีแหล่งน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติมากมายมหาศาลยิ่งนักมากกว่าประเทศในกลุ่มโอเปกหลายประเทศด้วยซ้ำไปท่านต้องนึกว่าบ้านเรามีอะไรบ้างแผ่นดินเรามีอะไรบ้างก่อนจุดแข็งของเราที่เขาวิเคราะห์ออกมาข้อที่5เรามีภูมิปัญญาในการใช้สมุนไพรสืบทอดจากบรรพชนมากมายเหลือเกินที่สามารถนำมาวิจัยพัฒนา
ต่อยอดให้มีประสิทธิภาพเป็นยาสมุนไพรที่มีมาตรฐานในการรักษาโรคได้ไม่แพ้ยาเคมีจากต่างประเทศสามารถส่งเป็นสินค้าออกไปขายทั่วโลกได้สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจเสริมความมั่นคงของชาติได้อย่างดีข้อที่ 6เรามีธรรมชาติที่สวยงามมีหาดทรายยาว2ฝั่งทะเลมีน้ำตกมีถ้ำเพิงผาป่าไม้ภูเขาอ่าวแหลมที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีมากมายข้อที่ 7ตั้งอยู่ในเขตร้อนที่แดดจัดสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ใช้อย่างไม่ต้องกลัวหมดมีลมบกลมทะเลที่สามารถแปลเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ไม่รู้สิ้นข้อที่ 8ตั้งอยู่ในเขตที่มีเสี่ยงต่อภัยธรรมชาติที่รุนแรงหากจากศูนย์กลางแผ่นดินไหวไม่มีภูเขาไฟที่คุกรุ่นไม่มีลมพายุที่รุนแรงเช่นทอร์นาโดหรือไต้ฝุ่นข้อที่ 9เท่านั้นยังไม่พอเรายังมีพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่มีคำสอนที่สมบูรณ์ที่สุดที่เป็นวิทยาศาสตร์มากที่สุดอีกด้วยฟังให้ดีๆเรื่องนี้สำคัญมากเลยสำคัญมากแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับศาสนาเราในช่วงนี้ข้อที่ 10เรามีคนไทยที่จิตใจดียิ้มแย้มมีน้ำใจมีความฉลาดเรียนรู้เร็วสามารถพัฒนาได้ง่ายด้วยจุดแข็งทั้ง10ข้อดังที่กล่าวมาดินแดนไทยถือเป็นดินแดนสวรรค์บนดินก็ว่าได้ใครก็ตามที่ได้เกิดในประเทศนี้ถือได้ว่าโชคดีไม่ต่างจากครับเกิดไฟดับกระทันหันอย่างนี้แหละครับบ้านป่าไกลปืนเที่ยงก็ไฟดับก็คงจะต้องพักเบรกแรกเดี๋ยวเบรกที่2เราก็จะคุยกันบรรยากาศของไฟดับเท่าที่จะหาแสงสว่างได้เบรกที่2ตาอย่ากระพริบครับขี้ผึ้งโพธิ์ทิพย์สมุนไพรตราพระแม่กวนอิมพันมือจากรายการชัยยานุภาพโดยเลิศบูรพาจากตัวยาที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพเสลดพังพรเกล็ดสะระแหน่ว่านหางจระเข้ดอกพังผวยการผูใช้สูตรดมบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกวิงเวียนศีรษะแก้ผื่นคันแมลงสัตว์กัดต่อยเส้นเอ็นเคล็ดขัดยอกผ่านพิธีปลุกเสกด้วยคาถาพระพุทธเจ้าชนะมารชินพัญชรและแม่ธาตุทั้ง4เพื่อเพิ่มการดูแลทั้งพุทธเวชและทางกายเวทร่างกายและจิตใจของดีคู่ตัวสำหรับคุณรายการชัยยานุภาพโดยเลิศบูรพาขอเสนอเสื้อมหาราชกู้แผ่นดินผลิตจากผ้าเนื้อนุ่มคุณภาพดีปักด้วยด้ายทองลายไฟในสไตล์2รูปแบบเสื้อองค์ดำจอมจักราด้านหลังปักยันยอดมงกุฎเสื้อตากสินมหาราชด้านหลังปักยันพระไตรสรณคมเสริมสร้างความเป็นมงคลทุกการสวมใส่ทั้งแบบเสื้อคอกลมและชนิดมีปกทุกไซส์สวมใส่ได้อย่างมั่นใจพร้อมเดินก้าวไปกับเราชัยยานุภาพโดยเลิศบูรพารายชื่อที่สลักในแผ่นทองเหลืองที่ผมถืออยู่นี้หลังจากที่ผมนำติดตัวไปที่เขื่อนถ้ำทำพิธี40พุทธเวทตัดเจ้ากรรมนายเวรผู้ที่ได้ร่วมสร้างบารมีและโมทนาสาธุให้ผู้ที่มีส่วนร่วมในเรือลำเดียวของกระผมนั่นคือแทนคุณบูรพามหากษัตริย์มหาราชผู้กู้แผ่นดินและนี่คือรายชื่อ1แผ่น1กระบอกและแผ่นทองเหลืองนี้ก็จะติดอยู่ที่ตัวปืนใหญ่กระบอกที่จะนำส่งไปทางจังหวัดกรุงศรีอยุธยา
ช่วงที่สองในบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมทุกอย่างเป็นธรรมชาติทั้งสิ้นบอกแล้วไงว่ายังไงผมก็จะต้องไม่มีไฟก็ต้องพยายามเอาเทปชุดนี้ออกให้ได้ไม่ให้เสียเวลาเลยครับด้วยจุดแข็งทั้ง10ข้อที่ผมได้กล่าวในข้างต้นไปแล้วนั้นดินแดนไทยถือเป็นดินแดนสวรรค์บนดินก็ว่าได้ใครก็ตามที่ได้เกิดในประเทศนี้ถือได้ว่าโชคดีไม่ต่างจากได้เกิดบนสวรรค์คนไทยส่วนใหญ่ควรจะมีความสุขที่สุดในโลกที่มีสุขภาพไม่เจ็บไม่ไข้คนไทยส่วนใหญ่ควรจะมีความสุขที่สุดแน่นอนนอกจากไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้แล้วมีฐานะมั่นคั่งร่ำรวยกันทั่วหน้านี่ถ้าเป็นตามนี้นะถ้าเป็นแบบการปกครองแบบนานาอารยประเทศเขาแล้วมีทรัพย์สินขนาดมีความอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้คนไทยเรานี่จะไม่อยู่ในสภาพผูกคอตายแล้วมานั่งร้องห่มร้องไห้ขอทานคนตกงานเต็มบ้านเต็มเมืองจะไม่มีเลยจะไม่มีแทบจะไม่เห็นเลยเงินยังชีพคนชรานี่เราจะไม่ต่างอะไรจากอเมริกาเลยอย่างน้อยๆก็แก่เฒ่าแล้วจะมีใช้คนประมาณเดือนละหมื่นเอาไว้ดูแลรักษาตอนแก่ทุกคนนี่ความอุดมสมบูรณ์คนตกงานก็จะมีเบี้ยตกงานให้พลเมืองในประเทศนี้ให้อยู่กันให้ได้อย่างเท่าที่พระเจ้าได้ให้มาได้ทรัพย์ในดินสินในน้ำทุกอย่างนี่เขาเปรียบเทียบอย่างนี้เลยนี่คือจุดแข็ง10จุดแข็งแต่ในความเป็นจริงเอาละเราเห็นเราอย่าฝันอันนี้ในความเป็นจริงในความเป็นจริงกับตรงกันข้ามจุดอ่อนของประเทศไทยเราจะพูดกันถึงจุดอ่อนของประเทศไทยแล้วจุดอ่อนของประเทศไทยเราเป็นอย่างไรบ้างมีคนไทยเพียงไม่กี่ตระกูลที่เป็นจุดผมจะไม่พูดเอาว่ามีจุดกัน1ขุนทหาร2ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่3นักการเมืองใหญ่4นายทุนระดับชาติเท่านั้นที่ร่ำรวยที่เสพสุขอยู่บนกองทุกข์ของประชาชนอย่างล้นเหลือรวยราวเทพยดาเดินดินก็ไม่ปานแต่คนส่วนใหญ่กลับตกอยู่ในขุมนรกของความยากจนที่นับวันพวกเขายิ่งจนยิ่งเป็นหนี้พอกพูนรุนแรงทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายป่าไม้กลายเป็นป่าเสื่อมโทรมพื้นที่ทำเกษตรในแม่น้ำลำธารเต็มไปด้วยสารพิษทางการเกษตรตกค้างสัตว์น้ำลดลงแทบไม่เหลือเนื่องจากสารพิษปนเปื้อนในน้ำทำให้การขยายพันธุ์สัตว์น้ำลดลงมากส่งผลให้แหล่งอาหารตามธรรมชาติของคนไทยลดลงอย่างน่าใจหายคนต้องซื้ออาหารจากตลาดในราคาแพงแทบทั้งหมดมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งมากอันดับ1ของโลกเนื่องจากรับสารเคมีที่ปนเปื้อนในพืชผักในอาหารและน้ำเข้าสู่ร่างกายทุกวันเป็นเวลานานนอกจากนี้ยังมีโรคไตโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคความดันโลหิตโรคอ้วนเนื่องจากขาดสภาพแวดล้อมและการดำเนินชีวิตที่เหมาะสมจนคนป่วยล้นทุกโรงพยาบาลทำให้คนไทยจำนวนมากทุกขเวทนาจากการเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินคนชั่วไม่เกรงกลัวกฎหมายมียาเสพติดมีอาชญากรรมเต็มบ้านเต็มเมืองคนธรรมดาอยู่ที่ไหนก็ไม่ปลอดภัยการทุจริตคอร์รัปชันยิ่งเพิ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆยักษ์ใหญ่โกงใหญ่ยักษ์เล็กโกงเล็กโกงตามที่มีแรงโกงบ้านเมืองเข้าสู่ยุคมือใครยาวสาวได้สาวเอาอย่างแท้จริงคือชนชั้นนำของไทยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500ได้ใช้หลักรัฐศาสตร์มารย้ำอีกครั้งหนึ่งชนชั้นนำของไทยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500ได้ใช้หลักรัฐศาสตร์มารในการปกครองบ้านเมืองคือปกครองประเทศแบบช่อฉนหลอกลวงคดในข้องอในกระดูกมุ่งทำให้ประชาชนอ่อนแอทำให้ประชาชนตกอยู่ในวงจรอุบาทโง่เลวจนและก็เจ็บ
เพื่อให้ปกครองอย่างเอารัดเอาเปรียบคนโกงได้สะดวกง่ายดายยิ่งขึ้นข้อคิดที่น่าวิเคราะห์ของสังคมไทยฟังดีๆท่านผู้ชมปัญหาความเหลื่อมล้ำในทุกๆด้านปัญหาความยากจนหนี้สินแม้แต่ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บแม้จะดูว่าเกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่แท้จริงแล้วปัญหาพวกนี้ล้วนแล้วแต่เติบโตและขยายใหญ่ลุกลามทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากโครงสร้างการปกครองที่ชั่วร้ายที่รวบอำนาจไว้ที่คนไม่กี่คนไม่มีระบบถ่วงดุลอำนาจที่ดีพอทำให้ผู้ปกครองทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้ผู้ปกครองกลายเป็นตัวขัดขวางการแก้ไขปัญหาทุกปัญหาเร่งให้มีปัญหาและปัญหาขยายใหญ่ขึ้นมากขึ้นทั้งสิ้นวิธีการทำให้ประชาชนโง่ฟังให้ดีๆโดยจัดการหลักสูตรการศึกษาทำให้เด็กไม่รักการอ่านไม่ชอบการคิดหาเหตุผลไม่สอนปรัชญาประชาธิปไตยไม่สอนประวัติศาสตร์วีรชนที่เป็นสามัญชนไม่สอนให้รู้จักการเอาตัวรอดในระบบทุนนิยมไม่สอนให้รู้จักการรวมตัวกันต่อสู้ปัญหาเศรษฐกิจในรูปกลุ่มหรือสหกรณ์วิธีการทำให้ประชาชนเลวลงหรือเลวหรือแย่เรื่องนี้เน้นที่ปัญญาชนคนชั้นกลางโดยจัดการที่การศึกษาจะไม่ฝึกการมีวินัยไม่ปลูกฝังความรู้ทางศาสนาอย่างจริงจังเพื่อให้คนไม่คิดพัฒนาจิตใจตนเองเพื่อความเป็นมนุษย์ไม่ปลูกฝังจิตสำนึกรักชาติให้ปัญญาชนกีดกันการแสดงออกทางการเมืองของนักศึกษาปัญญาชนเพื่อทำให้ปัญญาชนเห็นแก่ตัวให้มากที่สุดเพื่อให้ปัญญาชนคนรุ่นใหม่คิดแต่ประโยชน์ส่วนตนตัวใครตัวมันไม่เห็นใจคนยากจนไร้จิตสำนึกความเป็นมนุษย์ที่จะต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ที่ด้อยกว่าทำได้ดังนี้ทางก็จะสะดวกไม่มีใครขัดขวางการทุจริตการทำลายชาติและชนชั้นข้างบนแย่ถึงขนาดว่าถ้าใครพูดถึงการเมืองพูดถึงปัญหาชาติบ้านเมืองชนชั้นกลางส่วนหนึ่งก็พากันต่อต้านไม่ให้พูดซึ่งเท่ากับปกป้องการคอร์รัปชันปกป้องคนทำลายชาติกันเลยทีเดียวแล้วจะไม่ให้ประเทศนี้แย่ที่สุดในโลกได้อย่างไรตามมาวิธีการทำให้ประชาชนจนย้ำวิธีการทำให้ประชาชนจนแค่ออกกฎหมายกีดกันสร้างความเหลื่อมล้ำในการประกอบอาชีพเช่นกฎหมายการเงินการธนาคารการผลิตสุราและอื่นๆที่ไม่เท่าเทียมออกนโยบายส่งเสริมด้านการอุตสาหกรรมเลิกการสนับสนุนด้านการเกษตรงดเงินสนับสนุนวิทยาลัยเกษตรในต่างจังหวัดกลับไปสนับสนุนวิทยาลัยกีฬาแทนซึ่งไม่ได้พัฒนาอาชีพอะไรไม่สนับสนุนการวิจัยข้าวยางอ้อยพืชสวนต่างๆปล่อยให้มีการบุกรุกทำลายป่าไม้แหล่งน้ำซึ่งเป็นแหล่งอาหารและสมุนไพรสนับสนุนปุ๋ยเคมีฆ่าหญ้านั่นหมายความว่าบริษัทต่างๆที่ผลิตปุ๋ยเคมีที่ฆ่าหญ้านั้นก็เปิดทางให้เขาได้ค้าขายทำกำไรจนร่ำรวยและที่สุดแล้วผลร้ายก็ตกอยู่กับคนในชาตินั่นหมายความว่าสนับสนุนปุ๋ยเคมีฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเพื่อทำลายสัตว์น้ำในธรรมชาติทำลายดินทำให้น้ำปนเปื้อนสารพิษแค่นี้เกษตรกรก็ล้าหลังแข่งขันไม่ได้ตกเป็นเบี้ยล่างในทุนยาปุ๋ยพืชสัตว์จากกลการเกษตรเพื่อแค่นี้เกษตรกรก็ต้องทิ้งลูกเมียไล่นาไปหางานทำเป็นกรรมกรในกรุงเทพการอ้างส่งเสริมอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวจงใจละเลยการเกษตรซึ่งเป็นอาชีพของคนส่วนใหญ่นั้นชั่วร้ายเกินที่จะกล่าวอย่าลืมว่าคนสามัญชน66ล้านหรือ70ล้านคนของไทยไม่มีใครมีศักยภาพพอครอบครองเทคโนโลยีสูงหรือเป็นเจ้าของสถานที่ท่องเที่ยวเป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีสูงได้เป็นได้แต่ลูกจ้างเป็นทาสนายทุนประชาชนจะมีรายได้สูงตามที่โม้ว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจะเป็นไทยแลนด์ 4.0 ได้อย่างไรหัวข้อต่อมาวิธีการทำให้ประชาชนเจ็บ
ทวนอีกครั้งหนึ่งวิธีการทำให้ประชาชนเจ็บแค่เว้นภาษีนำเข้ายาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าเพียงอ้างว่าเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้ซื้อของเหล่านี้ได้ถูกทั้งที่จริงถ้านำธรรมชาติมาคิดเป็นต้นทุนแล้วมันจะแพงแสนแพงก็ตามนอกจากจะทำให้นายทุนยาพิษรวยจนสะดือปิ้นแล้วยาเหล่านี้ยังไปปนเปื้อนในดินน้ำอากาศนอกจากทำให้ปลาสัตว์น้ำในธรรมชาติแทบสูญพันธุ์แล้วยังทำให้คนไทยทุกคนได้รับยาเหล่านี้ผ่านอาหารสัมผัสโดยตรงทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคมะเร็งโรคต่างๆสารพัดทำให้ธุรกิจค้าความตายเหล่านี้เติบโตสูบเงินคนไทยไปไม่ต่ำกว่าปีละ9 แสนล้านบาททีเดียวหลายคนไม่ทราบว่าสารพิษเคมีนั้นปลอดภาษีมูลค่าเพิ่มแต่จุลินทรีย์จำกัดที่แมลงความปลอดภัยและคนไทยทำได้เองกับต้องเสียภาษีขอย้ำหัวข้ออีกทีนะครับคือความปลอดภัยและคนไทยทำได้เองกับต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนี่คือความคดในข้อของกฎหมายที่ออกโดยคนชั้นสูงเพื่อกีดกันด้านการค้าและเพื่อชะลอเทคโนโลยีอินทรีย์ที่ปลอดภัยและผลิตได้เองอย่างชะงักนักแต่ละหัวข้อซึ่งเป็นสาเหตุให้เลวเจ็บหลายๆอย่างที่ผมได้พูดมานั้นผมจะสรุปให้ท่านฟังชัดๆช้าๆและจับถ้อยกระทงความให้ดีๆสรุปบทสรุปสั้นๆดังนี้ว่าปัจจุบันประเทศนี้แย่ที่สุด 1. ชนชั้นนำไทยที่พยายามทำลายไทยเพื่อประโยชน์ตนและโคตรตระกูลตนถ่ายเดียว 2. ชนชั้นกลางที่ไร้ความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองเห็นแก่ความสุขสงบของตนมองการต่อต้านความอายุติธรรมของการปกครองเป็นความวุ่นวายและพากันต่อต้านการต่อสู้ของประชาชนแทนที่จะร่วมสู้กับประชาชนเพื่ออนาคตของลูกไทยหลานไทยท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าวิบากกรรม2 ชั่วอายุคนบนแผ่นดินสยามประเทศมันเป็นดังนี้มาจนถึงทุกวันนี้เราคงได้เห็นแล้วใช่ไหมว่าเกมสกปรกเกมทำให้แตกแยกแล้วปิดบ้านปล้นเมืองทุกครั้งที่เกิดกิรยุทธ์เกิดจลาจลเกิดการตายของประชาชนเราได้เห็นหมดแล้วแต่ผมกำลังจะพูดต่อไปว่าอะไรคือปัจจัยเหตุของการเกิดทุรยศต่อบ้านเมืองอะไรคือปัจจัยเหตุดังบทสรุปที่ชนชั้นกลางและชนชั้นนำไทยที่พยายามทำลายไทยเพื่อประโยชน์ตนและโคตรตระกูลของตนถ่ายเดียวข้อที่ 2ชนชั้นกลางที่ไร้ความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองเห็นแก่ความสงบสุขของตนมองการต่อต้านความยุติธรรมของคนการปกครองเป็นความวุ่นวายและพากันต่อต้านการต่อสู้ของประชาชนแทนที่จะร่วมสู้กับประชาชนเพื่ออนาคตของลูกไทยหลานไทยแต่กลับต่อต้านคนที่ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมการพัฒนาของบ้านเมืองจึงเดินไม่ได้เหมือนดังที่ผมพูดว่าประเทศไทยของเรานั้นโดนถูกผีอำ2 ชั่วอายุคนที่ผ่านมานั้นรุ่นเราจะได้เห็นมันได้มากน้อยขนาดไหนและท่านได้เห็นกันหรือยังเกมแห่งอำนาจทำให้แตกแยกแล้วปิดบ้านปล้นเมืองตามมายังมีเวลาอยู่เยอะแยะเหตุการณ์ที่แถลงในสภาท่านคงเห็นแล้วใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในสภาแห่งนั้นเอาละช้าผมก็พยายามเอาข้อมูลเท่าที่หาได้เพื่อที่จะบอกให้พี่น้องทั้งหลายได้รู้ว่ากระบวนการตรงนี้แหละที่ผมพูดย้ำพูดนักพูดหนาว่า
ยิ่งเหลืองแดงนกหวีดหลากสียิ่งแบ่งก๊กแบ่งฝ่ายแบ่งพวกและคอยห้ำหั่นกันในวาทกรรมหรือในโลกโซเชียลหรือในสภาหรือในอะไรก็ช่างที่จะต้องแบ่งแยกกันที่สุดแล้วความสามัคคีไม่เกิดขึ้นในแผ่นดินแล้วมันก็ง่ายต่อการปกครองในสภาวะการของคนที่แตกแยกกันอย่างที่ผมพูดว่าทำให้แตกแยกแล้วปิดบ้านปล้นเมืองพวกเราโดนถูกปล้นทั้งสิ้นประยุทธ์ตะบะแตกลุกขึ้นชี้หน้าเสรีพิสุทธิ์ตัดขาดพี่น้องเตรียมทหารด้านเสรีอัดยับคุณสมบัติประยุทธ์จนประยุทธ์ทนไม่ไหวลุกขึ้นชี้หน้าเสรีสวนกับประยุทธ์ต้องลุกจากเก้าอี้ออกห้องประชุมไปเราคงได้เห็นแล้วใช่ไหมว่านายกรัฐมนตรีแล้วต่อปากต่อคำรุ่นพี่รุ่นน้องไม่เคยมีประวัติศาสตร์ที่ประกาศให้เห็นว่าตัดขาดจากรุ่นพี่รุ่นน้องต่อหน้าสาธารณชนซึ่งมาจากเบ้าหลอมเดียวกันเหล่ารุ่นเดียวกันถึงมันจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องแต่ผมขอถามหน่อยผมขอถามหน่อยเมื่อวันที่ประชุมสภาเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ประกาศตัดพี่ตัดน้องผมว่ามันไม่ใช่ว่าตัดพี่ตัดน้องเอาวันที่ประชุมประกาศแถลงนโยบายมันตัดพี่ตัดน้องตั้งแต่วันที่เสแดงโดนถูกยิงในวันนั้นแหละมันได้ตัดพี่ตัดน้องไปแล้วคำว่าพี่น้องในรุ่นในเหล่าในกลุ่มไม่มีความหมายเพราะอะไรผลประโยชน์ลาภยศสรรเสริญเพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีความหมายแล้วนี่ก็เหมือนกันท่านผมจะเห็นภาพรวมก่อนแล้วผมจะค่อยๆเปิดคัมภีร์หน้าต่อไปให้ท่านเห็นภาพรวมก่อนนะสสโลมถามจะมีการทำรัฐประหารอีกไหมนี่คือผมจะเอาจุดสำคัญและเห็นภาพรวมว่ามันเกิดขึ้นตามที่ผมได้พูดไว้ล่วงหน้า5 บรรทัดก่อนที่จะมีการแถลงนโยบายสสโลมถามจะมีการทำรัฐประหารอีกไหมสสกรุงศรีวิไลลุกขึ้นตอบแทนลุงตู่ทันทีถ้ายังมีนักการเมืองแบบนี้มีแน่นอนเห็นไหมนักการเมืองแบบไหนอะแบบที่ตัวเองทำหรือเปล่าประจบสพโดยไม่ได้คำนึงถึงกาลเทศะและไม่คำนึงถึงความเป็นจริงและคุณธรรมที่ควรปฏิบัติบ้านเมืองเนี่ยถ้าเข้าใจลึกไปอย่างที่ผมพูดมานี่ว่า10 ประการข้อดีของไทยเราและจุดบอดของประเทศไทยเรามันมาอะไรเนี่ย2 หัวข้อหลักๆที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยกรุงศรีวิไลจะไม่พูดคำนี้เป็นอันขาดเลยเพราะฉะนั้นกรุงเมื่อก่อนคุณเคยนำม็อบเสื้อแดงมาใช่ไหมและตอนนี้คุณมาบอกอย่างนี้ใช่ไหมไอ้สิ่งที่คุณทำมาเนี่ยไม่มีความหมายเลยใช่ไหมเสียดายเหลือเกินเสียดายเลือดเนื้อลมหายใจพี่น้องประชาชนเหลือเกินพลเอกประยุทธ์พูดกลางสภาเพราะคนจนไม่เสียภาษีทำให้เศรษฐกิจฝืดนี่เป็นคำพูดที่พลาดพลั้งตามสไตล์ของนายกผู้ที่อุปมาอย่างคำโบราณที่บอกว่าพวกผีเจาะปากคือพูดมีปากก็พูดไปแต่ไม่คิดจำไว้เลยคนจนเนี่ยเสียภาษีมากที่สุดไปศึกษาในหลักเศรษฐศาสตร์ที่ดีๆเด็กไปซื้อขนมที่เซเว่นเนี่ย100 บาทจะต้องควักเงินอีก7 บาทให้เป็นค่าภาษีไปซื้อเรือดำน้ำไงแล้วก็มามีตังทอนกับเรือดำน้ำลำนั้นใช่ไหมนักวิชาการต่อประยุทธ์ที่พูดในสภาว่าคนจนไม่เสียภาษีถ้าเป็นฝ่ายขัดแย้งพูดใส่กันพอเข้าใจได้แต่นี่คนเป็นนายกพูดมันช่างสิ้นหวังดูถูกประชาชนเกินจะรับได้นี่คือรายการที่เป็นไปตามธรรมชาติตอนนี้ไฟมาแล้วครับผมก็จะพูดไปตามสถานการณ์ของไฟมาขอพัดลมด้วยแอร์ไม่มีเอาแล้วครับเห็นการโต้เถียงเห็นการพูดแล้วหัวข้อสำคัญที่หนักไปกว่านั้นเอาละนี่ภาพรวมทั้งหมด
ทำให้แตกแยกและปิดบ้านปล้นเมืองเขาทำกันอย่างไรนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสเพื่อไทยกล่าวตอบโต้นายกิติศักดิ์รัตนวราหะสวหลังจากถูกกล่าวหาว่าเป็นสสขี้ฆ่าโจรดังนี้ว่าผมเป็นขี้ฆ่าโจรตรงไหนผมนี้มาจากการเลือกตั้งไม่เหมือนท่านหรอกเลียรองเท้าทหารมาช้าเราได้เห็นกันทั่วแผ่นดินแล้วการตอบโต้และการแสดงอาการกวักนิ้วกวักมือท้าชกท้าต่อยกันในสภาเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยก่อนที่จะเปิดสภาตอนที่ประชุมสภาที่สสบางคนบอกว่าการแต่งตัวเข้ามาในสภาเนี่ยไม่เป็นแฟชั่นก็ดีไอ้เจ้าช่อก็โดนถูกตำหนิท่าโน้นท่านี้กันแนะกันแหนกันไปอ้างว่าสภาอันทรงเกียรติสภาอันทรงเกียรติเป็นไงล่ะไอ้พวกนักเลือกตั้งทั้งหลายที่เองพูดพร่ำผีจ่อปากตอนที่เปิดสภาวันแรกเป็นไงล่ะสภาอันทรงเกียรติผมเคยพูดแล้วใช่ไหมว่าสภาเนี่ยมันมีเกียรติตรงไหนสภาก็คือเก้าอี้คือโต๊ะคือสถานที่นั่นแหละคนงานตอนที่สร้างคนงานก็ไปขี้เยี่ยวบนตึกก็ได้เกียรติมันอยู่ตรงไหนเกียรติมันอยู่ที่ใจของคนทำให้มีเกียรติเหมือนพระสวดมนต์ถ้าสวดเป็นนกแก้วนกขุนทองมันก็ไม่ขลังกับคัมภีร์ถ้าสวดด้วยกสิณสวดด้วยพลังจิตที่ออกมาจากความรู้สึกในตัวอักขระในมนตราอาคมนั่นแหละมันถึงจะศักดิ์สิทธิ์เห็นหรือยังล่ะแล้วคนที่ประชุมในวันนั้นที่แถลงนโยบายแล้วทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเนี่ยอยากซ่าอยากแสดงอยากโชว์ทั้งอีนางเอ๋ทั้งไอ้หมอไอ้เจ้ากรุงทั้งเสียสารพัดเนี่ยแสดงอาการออกมาแล้วสภามันมีเกียรติตรงไหนก็ไอ้คนไปนั่งในนั้นมันไม่มีเกียรติต่างหากเข้าใจที่พูดไหมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมรายการผมเนี่ยขยับแต่ละก้าวเนี่ยท่านจับรหัสไปเรื่อยๆแล้วท่านจะเห็นภาพถึงบางอ้อว่าเป็นเพราะอะไรทำไมอย่างไรยังไม่จบแต่ผมจะบอกว่าวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ท่านอย่าไปไหนท่านจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดที่บอกว่าปิดบ้านปล้นเมืองเนี่ยเขาทำยังไงก่อนก็คือทำให้แตกแยกและวิธีการทำให้แตกแยกเขาทำอย่างไรเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ผมจะกระชากหน้ากากปีศาจร้ายตัวนี้ที่ได้รับฉายานามว่าไม่เหมือนท่านหรอกเลียรองเท้าทหารมาสำหรับเสาร์นี้สวัสดีลาครับ